สวัสดีค่ะพี่น้องสวัสดีเบิร์ดสุขุสุขคนค่ะมาเด้อจ้าวันนี้มากินตำทะเลแซ่บๆค่ะพี่น้องนี่ปูค่ะมีหอยแครงมีปลาหมึกมันจะก่อนพี่น้องแซ่บหอยแครงค่ะหอยแครงไปจ้าน้ำใหม่หวานๆค่ะพี่น้องไรบัวค่ะหอยแครงก็ว่าชัดกับขอโทษเด้อค่ะเด้อพี่น้องกล้องหลังชัดเยอะเลยค่ะกล้องหน้าจะเป็นอย่างไทยเมื่อนั้นจะไปไทยอีหยังแซ่บพี่น้องแซ่บเผ็ดสะใจค่ะผักกันจ่องนี่ทั้งลวกทั้งบ่ลวก
ซ่บค่ะแซ่บอีเด็เนื้อปลาหมึก2 ตัวเลยค่ะแซ่บครับแซ่บจ้ะพี่น้องเด้อค่ะเผ็ดแซ่บปูใบบัวค่ะนี่บ่สุภาพขอโทษเด้อค่ะเด้อพี่น้องขอโทษขออภัยเด้อค่ะเด้อมันแสบมันเผ็ดสุดยอดค่ะสุดยอด2 ตัวค่ะ
เบิดแล้วเด้อเนี่ยค่ะพี่น้องบ่แม่นบ่เบิดเด้อค่ะเหลือแต่บ่พริกเผ็ดแห้งเสียบหลายพอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ